วัสดีครับที่เห็นเป็นวงจรหน่วงเวลาเปิดปิดแบบตั้งค่าได้นะครับผมเคยรีวิวไปแล้วซึ่งเราสามารถตั้งค่าให้วนเปิดและวนปิดตามตัวต้านทาน2ตัวนี้นะครับจะมีไฟสถานะเปิดเป็นสีเขียวเขาจะวนไปเรื่อยๆครับซึ่งยังไม่มีสมาร์ทปลั๊กตั้งค่าแบบนี้ได้นะครับไม่จำกัดเวลาพอเราเริ่มให้เขาสตาร์ทเนี่ยเขาจะวนไปเรื่อยๆเช่นเปิด5นาทีปิด1ชั่วโมงประมาณนี้ครับเราสามารถเอาไปประยุกต์ต่างๆได้นะครับตัวนี้เป็นรีเลย์ครับเป็นรีเลย์250โวลต์10แอมป์นะครับจะใส่เป็นไฟ DC ก็ได้ตามสเปคเขานะครับซึ่งก่อนหน้านี้ผมใช้12โวลต์เอามาผ่านรีเลย์นะครับแต่ว่าพอดีมีสมาชิกพอดีมีผู้ชมหลายท่านที่เขาต้องการที่จะเอาไปประยุกต์กับการใช้งานไฟ220โวลต์แล้วมีคำถามนะครับเขาถามมาว่าเราสามารถต่อไฟ220โวลต์ใส่แบบไหนได้บ้างเข้าใจว่าในคลิปคงไม่ละเอียดแล้วก็ตัวรีเลย์เป็นภาษาจีนนะครับผมก็เลยเอามาอีกคลิปหนึ่งมาสาธิตให้ชมนะครับการเชื่อมต่อก็ประมาณนี้ลองสังเกตดูไฟตัวนี้เป็นแค่สวิตช์ท็อกเกิลนะครับสวิตช์ท็อกเกิลเพื่อที่จะสตาร์ทหรือสต็อปของเขากดแตะนะครับแตะแค่นี้เองเป็นสวิตช์แตะทำงานแล้วก็ปล่อยดับนะครับหน้าที่ของเขาก็คือแตะถ้าแตะกันเนี่ยทำงานถ้าแตะอีกทีก็หยุดแตะทำงานแตะหยุดนะครับแค่นี้สำหรับตัวนี้ซึ่งต้องใช้นะถ้าไม่แตะเนี่ยจะไม่เริ่มทำงานนะครับถัดมาสีแดงดำตัวนี้นะครับพอร์ตนี้เป็นไฟเลี้ยงวงจรต้องเป็น12โวลต์จ่ายไฟขั้วบวกสีแดงขั้วลบสีดำตามสเปคซึ่งผมเคยประยุกต์ใช้งานแล้วคลิปนี้มาถอดเพื่อทำคลิปสำหรับกรณีนี้เป็นพิเศษนะครับพวงนี้สีแดงตรงเนี้ยให้มองว่ามันคือชุดเดียวกันคือผมถอดไว้ให้ชมเฉยๆนะครับไฟเข้าผมจะเข้าผ่านแจ็ค DC 5.5 ตัวนี้เป็นไฟ12โวลต์เข้ามานะครับแล้วหลังจากนั้นไฟ12โวลต์ตัวนี้จะต่อจากพวงเนี้ยซึ่งผมไม่อยากถอดไม่อยากแกะเป็นไฟเลี้ยงวงจรมาจากอะแดปเตอร์นะครับซึ่งอะแดปเตอร์ผมก็จะเป็นอะแดปเตอร์ตัวนี้ไฟ output 12โวลต์2แอมป์นะครับจ่ายไฟเลี้ยงวงจรแค่นั้นจริงๆมันก็คือจ่ายมาขั้วบวกขั้วลบคู่นี้ครับแค่นี้นะให้มองภาพตามนี้ถ้าคุณซื้อวงจรนี้ตามลิงก์ใต้คลิปที่ผมใส่ลิงก์ไว้ให้จากจีนเนี่ยคุณก็เอามาต่อเลยตัวนี้เอาไว้แตะปล่อยเฉยๆนะครับไฟเลี้ยงวงจรก็หาหม้อแปลงหรืออะแดปเตอร์12โวลต์มาใช้กินไฟน้อยมากครับไม่ถึง1แอมป์เลยสบายๆนะครับถัดมาจุดสำคัญอยู่ที่รีเลย์ครับรีเลย์ตัวนี้คือให้ไฟ220โวลต์ผ่านผมจะสาธิตโดยใช้ปลั๊กเพื่อให้เข้าใจง่ายขึ้นนะครับผมมีปลั๊กตัวนี้มี L กับ N เป็นปลั๊ก2ขาให้เข้าใจง่าย L กับ N ตามนี้นะครับแล้วก็ต่อมาเป็นขั้วที่เป็นสีน้ำเงินเนี่ยเป็นสาย N ไม่มีไฟส่วนสาย L ผมพยายามให้สีแดงแทนสายมีไฟเราจะเอาสายมีไฟเข้าผ่านรีเลย์เหมือนสวิตช์นะครับรีเลย์เราจะต่อถ้าอยู่มุมนี้นะวางแบบผมนี่นะเราจะต่อการแตะปล่อยผ่านช่องกลางกับช่องบนนะครับสลับขั้วได้เข้าบนออกกลางหรือเข้ากลางออกบนก็ได้เขาทำหน้าที่เหมือนสวิตช์ปลั๊กแป๊กบ้านนะครับไฟบ้านแตะปล่อยโดยการควบคุมโดยวงจรนี้ตัวนี้ทำหน้าที่เป็นสวิตช์แตะปล่อยนะครับแตะก็เปิดไฟปล่อยก็ปิดไฟก็จะถูกตัดและปล่อยผ่านตัวนี้เส้นนี้นะครับตัวนี้เลยโดยการเชื่อมต่อผมก็แค่เชื่อมต่อให้วงจรมันวิ่งได้ให้กระแสไฟวิ่งตามตัวนี้มาแล้วก็ใช้ตัวนี้เป็นตัวเปิดปิดแล้ววิ่งมาทางนี้วิ่งผ่านปลั๊กผมสาธิตโดยการใช้ปลั๊กนะครับปลั๊กตัวนี้นะแล้วมาเข้าหลอดไฟอุปกรณ์ตัวนี้จะเป็นอะไรก็ได้ที่กินกำลังไฟไม่เกิน10แอมป์หรือ2,200 วัตต์นะครับไม่เกิน 2,200 วัตต์ก็ไม่ควรจะเกิน 2,000 นะครับหรือน้อยกว่านี้ก็ดีเพราะว่าจะได้ไม่ทำให้วงจรทำงานหนักเกินไปแต่จริงๆเขาบอกว่าเขารับได้ถึง10แอมป์ก็คือ 2,200 วัตต์นี่แหละนะครับแต่ผมก็ชอบใช้น้อยหน่อยนะครับไม่เกิน 1,500 ก็จะยิ่งดีนะครับเมื่อเราต่อเข้าวงจรเนี่ยตัวรีเลย์ก็จะเป็นตัวปล่อยไฟมาครับมาหาหลอดไฟอิเล็กตรอนก็จะวิ่งย้อนกลับครับแล้วกลับมาผ่านช่องนี้ที่ผมต่อกันอันนี้เป็นตัวเชื่อมเฉยๆนะครับเพื่อให้สะดวก
แล้วก็ออกผ่านเข้าไฟบ้านนี่คือครบวงจรไฟฟ้าแค่นี้โดยวงจรตัวเนี้ยทำหน้าที่แค่เปิดปิดรีเลย์ตัวนี้โดยการรับไฟมาจากไฟ12โวลต์ไฟเลี้ยงวงจรจะต้องแยกต่างหากผ่านอะแดปเตอร์มาเข้าทางนี้12โวลต์นะครับนี่คือหลักการของงานนี้ของวงจรนี้นะครับผมก็จะต่อให้เห็นภาพชัดโดยการเชื่อม N กับ N ตัวนี้นะครับช่องนี้ก็แล้วกันโอเคตอนนี้วงจรยังไม่ทำงานแต่ไฟ220โวลต์เนี่ยมาจ่ออยู่ตรงนี้แล้วนะครับผมจะเปิดไฟนะเนี่ยไฟ220โวลต์มาจ่อตรงนี้แล้วเดี๋ยวผมจะโชว์ให้ดูนี่นะครับมีไฟมาแล้วนะถัดมาครับก็ให้คุณจ่ายไฟเลี้ยงวงจรโดยการเสียบอะแดปเตอร์ตัวนี้เพื่อให้ไฟมาเลี้ยงวงจรขั้วนี้โอเคไฟเลี้ยงวงจรแล้วนะครับสถานะปิดอยู่นะถ้าคุณอยากให้เริ่มนะครับคุณต้องกดท็อกเกิลตัวนี้เพื่อให้สีขาวมันแตะกันจะเป็นการเริ่มเนี่ยครับมันก็จะเริ่มเปิดปิดกดอีกทีนึงก็จะปิดหยุดวงจรนะครับหน้าที่ของตัวต้านทาน2ตัวนี้คือปรับเวลาครับแต่คุณจะต้องจับเวลาเองเพราะว่าเขาไม่มีตัวเลขบอกนะครับถ้าเกิดว่าคุณคลายออกเวลาก็จะนานขึ้นถ้าเกิดคุณหมุนเข้าเหมือนปิดฝาขวดเวลาก็จะลดลงนะครับผมปิดเข้าปิดสุดเลยโดยการเริ่มนะครับถ้าเกิดเราคลายออกเขาก็จะนานขึ้นเนี่ยครับนานขึ้นไม่รู้กี่วิถ้าคุณต้องการได้เวลาแน่นอนคุณก็เอานาฬิกามาจับแล้วปรับเองนะครับตัวนี้เป็นการตั้งเวลาปิดนานแค่ไหนเปิดนานแค่ไหนนะครับพอคลายออกมาแบบนี้ก็ได้นะครับผ่อนเข้าไปก็ได้แต่ส่วนใหญ่เขาก็จะเน้นที่ตัวเปิดนะครับสถานะเปิดตัวนี้ปรับผมจะกลับไปเหมือนเดิมเพื่อให้เห็นภาพชัดก็จะเหมือน2วิครับ2วิเปิด2วิปิดนะครับหลักๆของเขาก็ประมาณนี้ครับซึ่งสถานะเปิดปิดเนี่ยตัวนี้จะเป็นตัวจ่ายไฟเหมือนเรากดป๊อกแป๊กป๊อกแป๊กป๊อกแป๊กนะครับโดยการเชื่อมต่อก็ตามที่ผมแนะนำไปเช็คตรงนี้ก็ได้ตรงนี้คือไฟจะแดงตลอดเวลาเพราะว่าไฟมาจ่ออยู่แล้วนะครับนี่คือไฟติดตลอดนะครับแต่ตัวเนี้ยจะเปิดปิดตามไฟเนี่ยแดงไม่แดงครับแดงสังเกตประมาณนี้ผมจะปิดหลอดไฟให้เห็นภาพชัดๆนี่นะครับเนี่ยไฟติดดับมันคือการจ่ายไฟนั่นเองนะครับรีเลย์คือเปิดกับปิดโดยวงจรตัวเนี้ยเป็นตัวควบคุมรีเลย์ไฟเลี้ยงวงจร12โวลต์ตัวนี้เป็นแค่ตัวท็อกเกอร์อยากให้หยุดก็กดอีกทีโอเคนี่คือวิธีการเชื่อมต่อวงจรหน่วงเวลาเปิดปิดวนลูปไปเรื่อยๆซึ่งไม่มีอุปกรณ์ไฟฟ้าตัวไหนยี่ห้อไหนที่ทำออกมาขายผมก็เลยจำเป็นต้องต่อวงจรและใช้เองก็เลยเอามารีวิวเอามาแนะนำเผื่อใครต้องการแบบนี้อยู่เอาไว้ควบคุมไฟ220โวลต์ก็ได้นะครับขึ้นอยู่กับสเปคตัวนี้แล้วสเปคตัวเนี้ยเขาทำออกมา cover ทั้งหมดครอบคลุมไฟ220โวลต์ด้วยตามสเปค10แอมป์250โวลต์จริงๆก็บ้านเรา220ฉะนั้นคูณออกมาก็จะได้ 2,200 วัตต์ตัวที่จะมาต่อปลั๊กตรงนี้ก็ต้องไม่เกิน 2,200 วัตต์นะครับประมาณนี้นะไม่แน่ใจว่าจะเข้าใจที่ผมอธิบายชัดเจนไหมนะครับจริงๆคุณซื้อวงจรตรงนี้ตามลิงก์ใต้คลิปอุปกรณ์อื่นๆสายไฟกล่องอะไรพวกนี้มาต่อเองได้เลยนะครับแต่ต้องระวังด้วยต่อเป็นปลั๊กแบบผมถ้าเกิดว่าไม่แน่ใจก็ถอดปลั๊กออกเลยนะครับแล้วค่อยต่อวงจรจริงทดสอบให้เรียบร้อยก่อนแล้วค่อยเปลี่ยนสายไฟนะครับต่อข้างนอกก่อนแล้วค่อยไปต่อวงจรจริงมันจะเป็นการเพิ่มความปลอดภัยมั่นใจแล้วทดสอบผ่านแล้วค่อยไปต่อใช้งานจริงนะครับส่วนวงจรนี่ราคาไม่แพงครับราคาไม่ถึง100ก็สามารถกดตามลิงก์ใต้คลิปไปได้เลยผมใส่ไว้ให้หมดแล้วหรือต่อไม่ได้มีคำถามคอมเมนต์เอาไว้เดี๋ยวจะรีบมาตอบและอธิบายเพิ่มให้นะครับคลิปนี้ก็มาเพียงเท่านี้นะครับขอบคุณที่รับชมนะครับสวัสดีครับ